สวัสดีค่ะโซรารีเดอร์ค่ะคลิปนี้เราจะแรปอัพนะคะสรุปหนังสือทั้งหมดที่เราอ่านในเดือนสิงหาคมกันค่ะเราเพิ่งจะมารู้ตัวนะว่าเราไม่ได้ทำแรปอัพสรุปหนังสือที่อ่านในเดือนอะตั้งแต่เดือนสิงหากันยาตุลาแล้วตอนนี้ก็คือจะหมดพฤศจิกาแล้วนะคะก็ยังไม่ได้ทำนะฉะนั้นก็เลยคิดว่ามาทำย้อนหลังดีกว่านะคะเดี๋ยวมันจะไม่ครบนะคะเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะเราอ่านหนังสือไปทั้งหมด14เล่มนะคะก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมังงะค่ะเป็นมังงะไปแล้ว10เล่มนะคะแล้วก็เป็นฟิกชันหรือว่านิยายนะคะ4เล่มค่ะแล้วก็เดือนสิงหาไม่ได้อ่านนอนฟิกชันเลยนะคะมาดูกันว่าทั้ง14เล่มนี้นะคะจะมีอะไรบ้างค่ะมาเริ่มกันที่มังงะกันก่อนนะคะ2เล่มแรกของเดือนนะคะก็ชื่อเรื่องว่าพลิกชีวิตปรสิตมรณะนะคะคือตอนนี้เพิ่งออกมา2เล่มค่ะเล่ม1เล่ม2นะคะสำหรับเล่มนี้เราคือแบบใช้คำว่าอะไรวะได้เลยอะคืออ่านแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะอ่านแล้วงงนะจริงๆแล้วมังงะเรื่องนี้เขาก็ขึ้นเตือนว่าเป็นมังงะ18บวกนะคะก็จะมีภาพที่มันโป๊เปลือยบ้างแล้วก็มีเลือดสาดมีความรุนแรงด้วยนะคะคือก็ตั้งใจจะมาอ่านเอาความมันนั่นแหละนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าอ่านแล้วรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจนะมันเป็นเรื่องของเด็กสาวนักเรียนมัธยมปลายนะคะที่เป็นคนที่อยู่ในโรงเรียนแล้วก็ถูกกลั่นแกล้งนะถูกแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถูกบูลลี่ถูกแกล้งแล้วพอไปถึงที่บ้านก็แม่ก็ไม่รักอีกไม่สนใจอีกอะไรประมาณนี้คือโดยรวมเป็นเด็กที่มืดมนโดนแกล้งโดนทำร้ายมาตลอดนะคะแล้วจู่ๆอยู่ดีๆก็ถูกแมลงต่อยนะพอถูกแมลงสักอย่างหนึ่งต่อยแล้วก็แบบมีปรสิตเข้ามาในตัวแล้วก็ทำให้ตัวเธอเองเนี่ยกลายเป็นคนที่เหมือนมีพลังวิเศษบางอย่างนะคะซึ่งพลังวิเศษของเด็กสาวคนนี้ก็คือทำให้คนต่างๆตกหลุมรักตัวเองทำให้ตัวเองกลายเป็นที่รักนะคะแล้วก็นอกจากจะทำให้ตัวเองกลายเป็นที่รักได้แล้วเนี่ยยังสามารถควบคุมคนเหล่านั้นได้ด้วยนะคะเหมือนกับว่าตัวเองเป็นแบบพึ่งนางพญาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็จู่ๆก็มีสงครามขึ้นมากลางเมืองแล้วก็มีการต่อสู้กันอะไรประมาณนี้ค่ะคือนั่นแหละเราถึงใช้คำว่าไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจนะความรู้สึกของเราคือเวลาเราอ่านตอนแรกๆมันก็เหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องที่เชฟมาแบบพอดีนะคะแต่ว่าพออ่านไปสักพักหนึ่งคือยังไม่ทันจบเล่ม1เลยไม่รู้เรื่องเรื่องแบบโดดไปโดดมาอะไรอยู่ดีๆก็มีสงครามอยู่ดีๆก็มีการเมืองเข้ามามีนักวิจัยมีปรสิตอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ต่อสู้กันยิงกันอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอะไรคือไม่ค่อยเข้าใจนะคะคือตอนนี้ออกมา2เล่มนะถ้าถามว่าเล่ม3ถ้ามีจะอ่านต่อไหมนะคะก็ยังจะคิดดูก่อนนะคะสำหรับเล่มที่3ของเดือนนี้นะคะก็คือมังงะนะคะคดีฆาตกรรมคฤหัสถ์10มุมนะคะเป็นเล่มที่5ค่ะในซีรีส์นี้มี5เล่มจบนะคะแล้วก็เล่ม5เนี่ยเพิ่งออกมาในเดือนสิงหาแล้วเราก็เลยได้อ่านในเดือนสิงหานะคะสำหรับคฤหัสถ์10มุมเนี่ยเราเคยพูดถึงไปบ้างแล้วนะคะในน่าจะเป็นรีวิวหนังสือแบบคฤหัสถ์บ้าน10เหลี่ยมอะไรประมาณนั้นนะคะก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะสำหรับมังงะคดีฆาตกรรมคฤหัสถ์10มุมเนี่ยเขาก็เป็นเนื้อหาเดียวกันเลยกับบ้าน10เหลี่ยมนะคะแต่ว่าทำในเวอร์ชันมังงะเฉยๆสำหรับคฤหัสถ์10มุมเนี่ยเราชอบตรงที่ว่าลายเส้นคือสวยมากนะคะแล้วเขามีการปรับเปลี่ยนตัวละครเล็กน้อยจากนิยายเพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้นนะแล้วก็ตอนจบนี่จบแบบเดียวกันเลยนะถ้าเกิดว่าใครชอบอ่านนิยายก็ไปอ่านนิยายนะคะถ้าใครชอบอ่านมังงะก็แนะนำให้อ่านมังงะได้นะคะสำหรับทริคในการฆาตกรรมที่เราเคยสงสัยว่าถ้าตอนเป็นนิยายนะเขาทำได้แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่มันต้องเห็นภาพอย่างมังงะเนี่ยมันจะทำได้ดีหรือเปล่านะสรุปก็คือในมังงะเล่มนี้สามารถทำได้ดีนะคะทริคต่างๆเนี่ยก็คือทำได้ดีหลอกคนอ่านได้นะคะสำหรับเวอร์ชันมังงะนะคะนอกเหนือจากเนื้อเรื่องที่เป็นเนื้อเรื่องหลักแล้วนะคะสิ่งที่เราจะได้เพิ่มเติมก็คือมันจะมีหน้าแถมนะหน้าแถมที่เป็นแบบตัวละครไปเที่ยวกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปทะเลกันหรือว่าเป็นแบบมุมอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆมุมน่ารักของตัวละครที่เขาอยู่ด้วยกันที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักนะอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่ในมังงะด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายมังงะนะคะแล้วอยากอ่านนิยายแล้วอยากอ่านเรื่องที่มันเป็นสืบสวนสอบสวนด้วยลายเส้นสวยๆด้วยนะคะเราก็แนะนำเรื่องนี้นะคะ5เล่มจบไม่ผิดหวังค่ะโอเคค่ะเรื่องต่อไปนะคะก็เป็นมังงะเหมือนกันนะคะอีก6เล่มจบนะคะชื่อว่าโมโนโฟเบียสัมผัสวิญญาณสยองค่ะสำหรับโมโนโฟเบียเนี่ยก็เป็นมังงะแบบเก่ามากแล้วนะคิดว่านะคะเราก็ไม่ได้ดูนะว่าแบบเขียนตั้งแต่ปีไหนแต่ลายเส้นนี่คือแบบเก่าแล้วนะคะ
เรื่องย่อของโมโนโฟเบียนะคะก็คือตัวเอกนะคะชื่อว่าไมโกะนะคะไมโกะเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงนะเป็นนักเรียนนะคะนักเรียนหญิงนะคะเป็นคนที่มองเห็นวิญญาณค่ะแล้วก็ในร่างของไมโกะเนี่ยก็มีวิญญาณของไมโตะอยู่ด้วยนะคะไมโตะนะคะเป็นพี่ชายฝาแฝดที่ตายไปแล้วนะคะไม่แน่ใจว่าตายตั้งแต่อยู่ในท้องแม่หรือเปล่านะคะก็คือฝาแฝดไมโกะกับไมโตะเนาะฝาแฝดหญิงชายนะคะคนเป็นพี่ชายเนี่ยตายไปแล้วก็วิญญาณก็มาอยู่ในร่างของน้องสาวนะคะสองคนนี้พอวิญญาณเข้ามาอยู่ในร่างเดียวกันเนี่ยก็เลยทำให้เหมือนกลายเป็นคน2บุคลิกนะคะคือคนน้องเนี่ยคนน้องไมกะนะคะไมกะเนี่ยเป็นคนที่เห็นผีนะคะเป็นคนที่มีสัมผัสวิเศษสามารถมองเห็นผีได้นะคะแต่ว่าตัวเองนะไม่ค่อยชอบยุ่งกับผีนะไม่อยากยุ่งไม่อยากเกี่ยวข้องนะคะแต่ว่าไมโตะคนพี่นะคะเป็นคนที่มองไม่เห็นผีเลยนะคะแต่ว่ามีความแบบอยากจะช่วยอยากจะไปช่วยเหลือใครปริศนาอะไรประมาณเนี้ยนะคะซึ่งไมกะกับไมโตะเนี่ยเขาก็จะสลับกันนะสมมติว่าถ้าใครหลับแล้วตื่นขึ้นมาก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่งประมาณนี้แล้วระหว่างที่หลับเขาก็จะแชร์เรื่องราวระหว่างในตอนที่ตัวเองตื่นให้กับอีกคนหนึ่งฟังเลยทำให้2คนนี้มีความคิดที่มันเชื่อมโยงกันนะคะนั่นแหละก็คล้ายๆกับเป็นคน2บุคลิกนั่นแหละนะเล่มนี้ก็ออกแนวการ์ตูนผีเนาะไขปริศนานะคะมีความดราม่าด้วยเป็นปมแบบว่าวัยรุ่นความรักครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะคือสำหรับเรื่องนี้เราซื้อเล่ม1มาลองอ่านก่อนนะคะคือกะว่าจะมาอ่านเล่นๆน่ะแต่ว่าอ่านไปแล้วแบบสนุกเฉยพอสนุกแล้วก็เลยซื้อเล่มอื่นๆต่อนะคะเล่ม1เล่ม2เล่ม3มันก็กำลังดีนะกำลังสนุกสนานดีนะคะแต่พออ่านไปเรื่อยๆเล่ม4 5 6ก็เริ่มรู้สึกว่าแบบอะไรวะ มันออกทะเลไปเยอะเลยนะคะตอนแรกๆสนุกหลังๆนะมันแบบไม่ค่อยมีอะไรนะคะเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันเดินเรื่องเร็วเกินไปนะคะเหมือนจะตัดจบแบบโดดไปโดดมาอะไรอย่างเงี้ยคือโดยเฉพาะเล่ม6เล่มจบคือแบบงงมากนะคะมังงะเรื่องนี้แบบลายเส้นเก่านะคะทำให้เรานึกถึงแบบสมัยที่เราเป็นเด็กการ์ตูนตอนเด็กๆที่เราเคยอ่านอะไรเงี้ยการ์ตูนผีเรื่องผีก็เป็นผีจริงๆนะคะไม่ใช่ผีแบบจิตวิทยานะเป็นผีจริงๆเลยนะคะแล้วก็ผีก็ไม่ได้น่ากลัวเลยนะคะเป็นการ์ตูนที่มีเซอร์วิสเยอะมากนะคะมีฉากเซอร์วิสเยอะมากนะคะแล้วก็วิธีการแปลภาษาแปลการ์ตูนก็จะแบบงงๆนิดนึงอ่านแล้วไม่ค่อยลื่นไหลไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าการ์ตูนเก่าสมัยนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปลองอ่านเองนะคะมังงะเล่มสุดท้ายก็คือเล่มนี้นะคะ Magical Girl นันทพรนะคะเล่มนี้เราได้ที่งานหนังสือนะคะราคาเต็ม265 บาทนะคะเราซื้อในราคา100 บาทถือว่าคุ้มมากๆนะคะสนุกมากสำหรับเล่มนี้นะสนุกมากนะคะถ้าใครมีนะคะหรือว่าใครแบบจะลองไปหาตามร้านหนังสือเก่าเนี่ยลองไปหาดูนะคะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องราวสุดแฟนตาซีของนันทพรนะสาวน้อยมัธยมปลายสายวิทย์นะคะแต่ชีวิตก็ต้องมาตกอับเพราะว่าถูกบาบาร่าสัตว์ประหลาดต่างดาวขอร้องนะคะขอร้องกึ่งบังคับนะคะว่าให้ขอร้องให้ไปช่วยสู้กับอสูรกายให้หน่อยนะคะไปเป็นแบบสาวน้อยเวทมนต์นะสู้กับจอมมารอะไรให้หน่อยนะคะเขาบอกว่าเป็นสาวน้อยเวทมนต์ที่เกรียนที่สุดในวิทยาเขตประเทศไทยเนื้อเรื่องเป็นเรื่องที่เส้นเรื่องหลักนี่คือแบบเบาสมองเดาง่ายนะคะแต่ว่าสิ่งที่สนุกก็คือมุกตลกที่อยู่ในนี้นะคะมุกหลายปีแล้วแหละนะแต่ว่าก็ยังตลกอยู่อะเบาสบายใครเครียดนะคะเป็นแบบมุกคนไทยเข้าใจง่ายแหละนะก็แนะนำถ้าใครหาได้นะคะก็ไปซื้อเก็บไว้นะคะสนุกมากค่ะมาต่อกันที่ฟิกชันที่เหลืออีก4เล่มของเรากันนะคะเรื่อง2เรื่องแรกของเดือนสิงหาคมนะคะก็คือคดีฆาตกรรมวัดปราสาททองแล้วก็คดีฆาตกรรมวัดปราสาทเงินค่ะทั้ง2เล่มนี้นะคะอยู่ในลำดับที่4และลำดับที่5ของหนังสือชุดนิยายฆาตกรรมในเมืองมรดกโลกของญี่ปุ่นนะคะก็2เล่มนี้ความพิเศษของเขาก็คือเขาบอกว่าเนื้อเรื่องไม่ต่อกันนะเราสามารถอ่านเล่มไหนก่อนก็ได้นะคะทั้งปราสาทเงินและปราสาททองเป็นเรื่องคนละเรื่องกันนะคะแต่ว่าทั้ง2เล่มเนี่ยต่างก็มีลูกเล่นที่ถ้าเกิดว่าอ่านเล่มไหนจบเราก็จะเข้าใจอีกเล่มหนึ่งตามมาเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของหนังสือ2เล่มนี้นะคะสำหรับเราอ่านวัดปราสาททองจบก่อนนะคะก็คือตามลำดับเลย4ก่อนแล้วค่อยไป5นะคะคดีในวัดปราสาททองเนี่ยเป็นคดีที่เจอพบศพหญิงสาวไม่ใช่หญิงสาวหญิงสูงอายุหน่อยนะคะสวมชุดกิโมโนนะคะแล้วก็ท่อนบนของร่างกายมีสีทองพ่นทั่วเลยนะคะไม่เว้นแม้กระทั่งในคอหรือปากนะคะ
ส่วนคดีฆาตกรรมวัดปราสาทเงินนะคะก็พบศพที่วัดปราสาทเงินนะคะโดยที่สภาพร่างก็เหมือนกับห่อฟอยล์ไว้ทั้งตัวอะไรประมาณนี้เป็นสีเงินทั้งตัวประมาณนี้นะคะทั้ง2คดีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะคะแต่ว่าก็มีบางอย่างที่มันลิงก์กันอยู่นะคะอันนี้คือต้องไปอ่านเองนะคะทั้งปราสาททองและปราสาทเงินเนี่ยจะมีมูดแอนโทนที่ต่างกันนะคะตัววัดปราสาททองเนี่ยมันจะมีความเนิบหน่วงนะช้าเน้นดราม่านะคะมีแบบเล่าถึงอดีตเยอะๆนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเล่มปราสาทเงินแต่ว่าถ้าเป็นเล่มปราสาทเงินเนี่ยเขาก็จะมีความแบบรวดเร็วนะคะตื่นเต้นระทึกนะคะเหมือนกับเป็นดูหนังแอคชั่นนะสำหรับเราชอบวัดปราสาทเงินมากกว่านะคะเพราะว่ามันใช้คำว่าสนุกแบบสนุกบันเทิงได้เลยนะคะเราแนะนำว่าทั้ง2เล่มนี้ควรอ่านต่อกันเลยนะคะจะอ่านเล่มไหนก่อนก็ได้แต่ว่าควรจะอ่านอีกเล่มต่อกันเลยเพราะว่าเราจะได้ไม่ลืมเนื้อหาของเล่มที่ผ่านมานะคะทั้ง2เล่มนี้นะคะไม่ได้เป็นพาทัวร์วัดเหมือนกับเล่ม1เล่ม2แล้วอะก็สำหรับคนที่กังวลว่าเฮ้ยเขาจะพาทัวร์เหมือนเล่มแรกๆหรือเปล่านะเนี่ยก็คือสบายใจได้ไม่ได้พาทัวร์วัดแล้วนะคะฟิกชันเล่มต่อไปนะคะก็คือยักษ์ค่ะยักษ์เนี่ยเป็นผลงานรวมเรื่องสั้นของอิมามุระอายะนะคะสำหรับเรื่องนี้เราเคยทำรีวิวอย่างละเอียดไปแล้วด้วยนะคะก็ลองเข้าไปดูได้นะคะรวมเรื่องสั้น10เรื่อง10รสชาตินะคะสำหรับเล่มนี้ตอนแรกเรายอมรับว่าอ่านเรื่องที่1นะคะเรื่องอีกาเนี่ยคือเรางงนะงงว่าแบบเฮ้ยอะไรวะจบแล้วจบแค่นี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราอ่านเรื่องถัดๆไปเนี่ยเราก็เริ่มชินกับวิธีการเล่าเรื่องนะคะคือเขาเป็นเรื่องสั้นเนาะก่อนหน้านี้เราอ่านเรื่องยาวมา2เรื่องต่อกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาอ่านเรื่องสั้นต่อนะคะมันทำให้เราไม่ค่อยชินนะว่าแบบวิธีเล่าเรื่องเขากระชับเกินนะเล่าแล้วก็ตัดเล่าแล้วก็ตัดคือมีแต่เนื้อไม่ค่อยมีน้ำนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกงงมากในตอนแรกนะคะแต่ตอนที่1ไปละนะคะตอนต่อไปเราเริ่มชินมากขึ้นพอเริ่มชินเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอ่านเพลินแล้วล่ะค่ะอ่านไปเรื่อยๆเลยนะคะ10เรื่องนี่คือจุใจมากๆเลยนะเยอะมากคือแบบอ่านจนลืมว่าแบบเรากำลังอ่านเล่มนี้อยู่นะคะสำหรับเล่มนี้ใช้คำว่าสนุกได้นะคะเราชอบนะสนุกมากๆนะคะบางเรื่องเนี่ยอ่านกลางคืนแล้วก็หลอนนะคะอย่างเรื่องยักษ์เนี่ยก็ค่อนข้างหลอนนะคะบางเรื่องก็หักมุมนะคะบางเรื่องก็แบบเฉยๆไม่ได้หักอะไรมากนะคะบางเรื่องก็ปล่อยให้เราเดาตอนจบเองอะไรเงี้ยแต่โดยรวมทั้งหมดทั้ง10เรื่องเนี่ยใช้คำว่าสนุกได้นะคะแล้วก็ไม่ผิดหวังนะโอเคสำหรับฟิกชันนะคะนิยายเล่มสุดท้ายที่อ่านจบในเดือนสิงหาคมนี้นะคะก็คือมีแต่ปลาทองเท่านั้นที่รู้ค่ะเราอ่านเป็นแบบอีบุ๊กนะคะแล้วก็ยืมอ่านใน TK Read นะคะก็เรื่องนี้ก็ทำรีวิวไว้แล้วเหมือนกันนะคะเป็นเรื่องที่เสียงค่อนข้างแตกนะก็คือบางคนเขาก็ไม่ชอบเลยนะคะบางคนเขาก็ชอบนะคะแต่ว่าเราก็จัดอยู่ในหมวดคนที่ชอบนะเกิดคดีฆาตกรรมหนึ่งในโรงแรมนะคะเป็นการฆ่าผู้จัดการใหญ่นะคะแล้วก็คนที่เป็นผู้ต้องสงสัยหรือว่าเป็นคนร้ายเนี่ยก็คือพนักงานของโรงแรมนั่นแหละ6คนนะคะสารภาพกับตำรวจหมดเลยนะคะว่าแบบเรานี่แหละเป็นคนทำทุกคนทำฉันทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอตำรวจสืบสวนสอบสวนไปซักถามไปเรื่อยๆเนี่ยเหตุจูงใจในการฆ่ามันก็แบบคลุมเครือมากๆไม่รู้ว่าฆ่าเพราะอะไรกันแน่อะไรประมาณนี้นะคะอย่างที่เคยรีวิวไว้นะคะเล่มนี้เขาจะพาเราไปฟังคำสัมภาษณ์ฟังคำให้การของคนร้ายแต่ละคนนะคะว่าเขาเจออะไรมาบ้างในแต่ละขั้นตอนของการฆ่าแล้วก็เล่าย้อนไปถึงอดีตนะคะว่าเขามีเรื่องราวฝังใจอะไรกันนะคะแล้วก็ทำให้เราได้เห็นมุมมองของแบบทุกคนน่ะเหมือนเราเป็นตำรวจที่ซักสอบปากคำเขาอยู่ประมาณนี้นะคะแล้วนอกจากทั้ง6คนที่เราจะสอบปากคำแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนอื่นๆที่แวดล้อมด้วยนะคะแล้วสุดท้ายพอเราอ่านคำให้การของทุกคนจนครบค่ะเราถึงจะสรุปได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วคนร้ายที่แท้จริงคือใครกันแน่ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบก็คงจะไม่ชอบตรงที่ว่ามันยืดเยื้อนะมันไม่ตื่นเต้นนะคะมันไม่ได้สนุกมันไม่ได้ให้ความบันเทิงประมาณนั้นนะคะแต่ว่าถ้าใครจะชอบอย่างเราเนี่ยก็คือเราเป็นคนที่ชอบปฏิปต่อเรื่องเองก็จะชอบแนวนี้นะคะในเรื่องมีแต่ปลาทองเท่านั้นที่รู้เนี่ยนอกจากเราจะรู้เนื้อหาหลักของเรื่องแล้วนะคะสิ่งที่เขาแทรกเข้ามานะคะก็จะเป็นเรื่องของแรงงานชนชั้นแรงงานอะไรประมาณนี้ค่ะเรื่องของการที่คนชนชั้นกลางชนชั้นแรงงานนะคะถูกทำให้เชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองได้รับอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่สมควรได้รับแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะอ่านไปแล้วรู้สึกแบบเศร้าใจนะว่าแบบดูเหมือนเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่
ถูกหลอกว่าทำแบบนี้สิแล้วมันดีเลยประมาณนี้นะคะโอเคค่ะทั้งหมดนี้ก็คือ14เล่มที่เราอ่านจบในเดือนสิงหาคมนะคะบางเล่มก็พูดอย่างละเอียดไปแล้วนะคะใครสนใจก็ไปตามดูคลิปในplaylist รีวิวหนังสือได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ